ครับพี่นะทุกท่านวันนี้มาตกปลากับช่องบ่าวเอกชาแนลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาที่ศาลจังหวัดธัญบุรีครับตรงหน้าศาลบุรีที่คลองธัญบุรีมาถึงหาหมายก็จะไปคลอง6วันนี้เรามาอยู่ที่คลอง5ครับยังไม่เคยมาครับไม่รู้ว่าจะมีตัวกันหรือเปล่าลองดูครับก็จะหาหมายเจอไม่มีที่ลงครับวันนี้คนเยอะครับวันนี้มาก็บ่ายโมงครับตอนนี้เลิกงานมาก็มาวิ่งหาหมายพอจะลงได้ก็บ่ายโมงแล้วมาติดตามชมกันนะครับว่าวันนี้บ่ายโมงถึง5 โมงเย็น6 โมงเย็นอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับเราจะได้ตัวปลากันสักกี่ตัวดีนานๆหลายคนก็เต็มเลยครับเต็มคลองเลยติดตามชมกันนะครับกับบ่าวเอกชาแนลครับวันนี้ก็มากับเหยื่อจวดเช่นเคยครับเหยื่อจวดเรามาเจอเขาวันนี้เช่นเคยเหยื่อจวดจะจวดไม่จวดติดตามชมกันครับวันนี้ช่วงนี้พายุเข้านะครับพี่นาก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับออกหมายก็ดูแลกันด้วยวันนี้ก็ครึมๆครับไม่ตกครับครึมทั้งวันติดตามชมกันครับว่าเราจะมีตัวกันหรือเปล่าที่หมายศาลจังหวัดธัญบุรีครับหลังใหม่ติดตามชมกันนะครับกับบ่าวเอกชาแนลครับก็มากัน4 คันนะครับสภาพหมายครับโน่นครับศาลธัญบุรีหลังใหม่ครับนาก็มากันครับไม่รู้จะมีตัวกันหรือเปล่าสภาพอากาศก็เท่าที่เห็นนะครับโรงพยาบาลธัญบุรีศาลธัญบุรีหลังใหม่ครับติดตามชมกันนะครับกับเหยื่อจวดครับบ่าวเอกชาแนลมาแล้วครับปลาหมานครับตัวแรกครับวันนี้ต้องเบ็ดได้5 นาทีครับเบ็ดได้5 นาทีเหยื่อยังเหลืออยู่เลยมาแล้วครับปลาหมานครับติดตามชมกันนะครับมาแล้วครับปลานิลครับตัวแรกครับวันนี้โอ้ย
นะครับปลานิลนะครับมันครับ ครับตะเพียนครับไซส์งามครับ
ครับนะเรียบร้อยครับดึงแรงมากครับนะครับประมาณเอาละครับส่งงานครับนะวันนี้ครับบ่ายโมงถึง5 โมงเย็นครับวันนี้ปลาเงียบครับวันนี้ปลาเงียบหน่อยครับรอนะครับวันนี้ที่หมายศาลจังหวัดธัญบุรีครับนี่5 โมงกลับบ้านแล้วครับฝนก็ตกฟ้าครึ้มแดดเพิ่งจะออกครับใน5 โมงคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับผม